และจุดที่ถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงก็ว่าได้นะคะก็คือบริเวณตำบลแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะที่นั่นเนี่ยย้อนกลับไปตอนปี 2505 เป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วมันก็เป็นความรู้สึกน่าหวาดกลัวที่ชาวบ้านเขายังคงจดจำได้ดีนะคะจุดนั้นตอนนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดอยู่นะคะคืออยู่เท่าที่พอจะอยู่ได้เพื่อที่จะรายงานให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าสภาพตรงนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่านับตั้งแต่รัศมีนามของพายุปลาบึกมาถึงเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่ากระแสลมมาแรงมากฝนตกหนักนะคะแล้วตอนนี้เริ่มเห็นภาพของน้ำที่ท่วมขังแล้วนะคะรายละเอียดล่าสุดตอนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะให้คุณผู้ชมติดตามบรรยากาศจากคุณณัฐพลทุมมานะคะตอนนี้รายงานมาจากในพื้นที่แหลมตะลุมพุกค่ะครับขณะนี้ทีมข่าวของเราอยู่ที่แหลมตะลุมพุกในจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆความเร็วลมนี่มีไม่ต่ำกว่า80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับจะเห็นว่าด้านหลังของผมนี่เป็นบริเวณที่เรียกว่ากังหันใบพัดนะครับกังหันใบพัดความพลังงานไฟฟ้าโดยในขณะนี้แม้จะมีการปิดระบบไปแล้วแต่ว่าด้วยความแรงของลมทำให้ใบพัดเนี่ยเริ่มหมุนเองจากความแรงลมในขณะที่ประชาชนเริ่มที่จะหนีออกจากพื้นที่กันแล้วในขณะนี้บ้านที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นบ้านของประชาชนในพื้นที่ในขณะนี้ได้อพยพออกไปจนหมดแล้วนะครับจะเหลือไว้เพียงแต่ข้าวของที่ตอนนี้ก็เก็บล็อกร้านนี้เคยเป็นร้านค้ามาก่อนประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่นั้นเริ่มอพยพออกไปจากพื้นที่แล้วครับจะเหลือก็เพียงบางส่วนแค่ประชาชนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่อยู่ในพื้นที่แหลมตะลุมพุกแห่งนี้ดูความเร็วลมกันครับดูบริเวณต้นไม้ที่เป็นภาพความแรงลมจริงๆซึ่งอีกไม่นานทีมข่าวก็อาจจะต้องหนีออกจากพื้นที่แล้วเช่นกันกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศออกมาเตือนแล้วนะครับว่าจังหวัดนครศรีจะเป็นจุดที่พายุปลาบึกขึ้นแล้วบริเวณแหลมตะลุมพุกเป็นที่สุดหลังจากที่มีการเปลี่ยนที่พัก3 รอบที่ผ่านมาผมเองก็ในขณะนี้นี่ยืนก็ยากลำบากนะครับในขณะต้นไม้เองก็เริ่มที่จะหักจากแรงลมจะเห็นความเสียหายที่ผ่านมานะครับมีความเสียหายเกิดขึ้นจากแรงของลมที่ผ่านมาเมื่อกี้เองก็มีต้นไม้ที่หักขวางถนนบ้างแล้วแต่ก็ยังสามารถที่จะขับหลบออกมาได้เจ้าหน้าที่เริ่มออกมาเตือนแล้วนะครับจะเห็นว่ารถของเจ้าหน้าที่เริ่มออกมาตามประชาชนที่หลงเหลืออยู่ติดค้างอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ให้ออกไปจากพื้นที่แล้วทีมข่าวของเราคงจำเป็นที่จะต้องออกไปจากพื้นที่แล้วเช่นกันครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางกันนะครับเส้นทางที่จะไปยังพื้นที่ตัวเมืองตะลุมพุกเราจะกลับออกไปจากพื้นที่นะครับเพราะว่าตอนนี้อันตรายที่จะรายงานอยู่ในพื้นที่ได้แล้วประชาชนส่วนใหญ่เองตอนนี้ก็เริ่มที่จะออกจากพื้นที่นะครับตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาเนี่ยสภาพอากาศทะเลนี่มีคลื่นสูงณขณะนี้คลื่นสูงประมาณ3 เมตรนะครับแต่ด้วยแรงลมทำให้ความแรงของคลื่นที่ปะทะเข้าหาฝั่งเนี่ยมีความแรงมากขึ้นผนวกกับในขณะนี้เริ่มมีน้ำจากทะเลดันเข้ามาทำให้น้ำในพื้นที่ออกไม่ได้เริ่มเข้าว่าด้านข้างเริ่มมีน้ำขึ้นมาแล้วต่อไปนี้บริเวณนี้สัญจรขึ้นกระแสลมเองก็แรงมากกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านเจ้าหน้าที่ในขณะก็มีการประชาสัมพันธ์การหาประชาชนให้อยู่ในที่ปลอดภัยนะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่ทีมข่าวของเรารายงานจากแหลมตะลุมพุกครับช
ช่วงนี้คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามบรรยากาศล่าสุดได้อีกครั้งในเวลา 15 นาฬิกาครับผมณัฐพล ดุมมารายงานจากแหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชช่วงนี้กลับไปทางสถานีต่อครับ